ขอน้อมแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอเจริญสุขเจริญพรออกตนญาติโยมญาติธรรมทั้งหลาย ตอนนี้พระอาจารย์ใหญ่กันหาติกขญาโนพร้อมด้วยออกตนญาติโยมญาติธรรมนำพากันแจกข้าวจี่ให้ชาวบ้านเนาะชาวบ้านอยู่ชนบทเนาะครอบครัวเพิ่นที่ทุกข์ยากอันนี้ก็มีลูกจักคนนี่ไม่ออกจักคนลูกเจ้ามิตรผู้น้อยๆเนาะ ตอนนี้พระอาจารย์ก็มีความเมตตาเนาะมาแจกข้าวจี่ให้เด็กน้อย อยู่แถวบ้านนอกก็ขอโมทนานำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกอักทุกองค์เนาะออกตนญาติโยมมีจิตใจศรัทธามาแจกให้ครอบครัวที่ยากจนผู้ใดเลื่อนมาเห็นกินนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัยฝากกดไลค์กดแชร์เอาบุญนำกันเด้อศรัทธาออกตนญาติโยมเด้อเอาสาธุสาธุ